วัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ก็จะมารีวิววันนี้ค่ะนี่มาม่านะคะซัมยังฮอตชิคเก้นไอซ์ราเมงค่ะนี่เราตามหามานานแล้วนะคะเราเพิ่งเจอนะคะแม่ก็ต้มมาเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะมาดูกันนะคะนี่นะคะนี่ค่ะเราก็ต้มมาเสร็จแล้วนะคะนี่เส้นมันก็จะเล็กๆเนาะมันจะไม่ใหญ่เหมือนซัมยังแบบเก่านะคะแล้วก็ในซองก็จะมีนี่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็อันนี้สีฟ้าเราก็จะมาชิมกันนะคะว่ามันจะเผ็ดเหมือนซัมยังซองสีดำหรือเปล่าเนาะแต่ลักษณะและกลิ่นนะคะเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะแต่เส้นมาม่าเขาเส้นเล็กเหมือนมาม่าบ้านเราก็จริงนะคะแต่ว่ามันจะมีความเหนียวมากกว่าดูมันจะเหนียวมากกว่ามาม่าบ้านเรานะคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วก็จะมาชิมให้ดูนะมาเลยนี่เป็นแบบนี้นะคะนี่หอมมากเลยค่ะต่อแป๊บนึงเนี่ยลองชิมก่อนนะคะแบบธรรมดาก่อนเนาะว่ามันจะเย็นแบบไหนชิมก่อนกินแบบนี้ไม่มีรสชาติความเย็นแต่เป็นรสชาติซัมยังธรรมดานะคะเดี๋ยวเรียกพิมพ์กับเพลงมาชิมค่ะชิมไหมคะชิมค่ะมาเลยค่ะมาชิมค่ะไม่เคยชิมก่อนนะคะชิมค่ะชิมกันเลยค่ะพิมพ์เอาซ่อมดีกว่าค่ะน้องมันจะคีบอันนี้ไม่ป้อนเผ็ดนะคะเผ็ดเหมือนเดิมค่ะความเผ็ดเหมือนเดิมนะคะแต่ตีความเผ็ดเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเรากินแบบธรรมดาก็ยังไม่เย็นนะคะไม่มีความรู้สึกของความเย็นเผ็ดไหมคะระวังกระเด็นใส่ตาเผ็ดไหมคะน่าจะเผ็ดอยู่นะคะเผ็ดค่ะนี่เผ็ดนะคะเผ็ดเหมือนเดิมนะคะเหมือนซัมยังไหมแต่ไม่ว่าเส้นเล็กแบบนี้อร่อยกว่าเนาะแต่ทีนี้เราจะมากินสูตรที่เขาบอกกันนะคะใส่น้ำแข็งไปกี่ก้อนน้ำแข็ง2 ก้อนกับอะไรนะสไปซ์ใส่เยอะไหมไม่ต้องเยอะมากค่ะแต่มันจะไม่อร่อยที่เหลือเราก็ใส่นี่กินนะคะเดี๋ยวค่ะคนให้มันเย็นก่อนต้องแช่ให้มันเย็นก่อนอย่าเพิ่งกินแม่รู้สึกว่าแม่จะไม่ได้กินนะคะเขาก็เอาน้ำแข็งออกไม่ให้จะเอาซองน้ำแข็งจะเย็นไหมเนี่ยน้องเพลงจะเย็นแล้วนะคะเรามาเอาออกกันก่อนค่ะโหติดกันเลยค่ะติดแม่ชิมก่อนแต่ได้ข่าวว่า2 คนนี้ชิมไปแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลยค่ะกินไหมคะรสชาติสไปซ์มันก็แค่มีกลิ่นสไปซ์ขึ้นมานะไม่มีความเย็นนะคะ ก็เหมือนเดิมเหมือนซัมยังเหมือนเดิมแต่อร่อยขึ้นนี่ค่ะเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามีความรู้สึกแค่ว่ามันอร่อยขึ้นจริงๆใช่ค่ะแต่พิมว่าไม่ซองดำน่าจะทำเส้นเล็กแบบนี้นะคะอร่อยไม่ต้องใส่อันนี้ก็อร่อยแล้วค่ะพิมว่าไม่ต้องใส่สไปซ์อร่อยกว่านี้นะคะใช่ค่ะสไปซ์กินกับน้ำแข็งแบบนี้ดีกว่านะคะ ไม่ต้องเอาใส่อันนี้กินนะคะไม่ค่อยเผ็ดแล้วอะไม่ค่อยเผ็ดพิมว่าไม่เผ็ดอะส
ส่สไปซ์ไปมันก็จะลดความเผ็ดลงมานะคะเห็นไหมสังเกตว่าน้องเพลงจะกินได้นะคะกินซัมยังของหนูเลย ใช่ทีเราก็ไปเจอมาจากร้านอะไรนะอาซาชิราคาเท่าไหร่นะ55 บาท55 บาทนะคะนี่ค่ะนะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย